สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำเสียงรถบิ๊กไบค์กันนะคะโดยโปรแกรม Ableton Live ค่ะแล้วก็เปิดที่โปรแกรมนะคะก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาค่ะจากนั้นเราก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นหน้าไทม์ไลน์นะคะเป็นเส้นขีด3ขีดตรงนี้ค่ะแล้วก็กดเข้าไปค่ะจากนั้นแล้วก็โยน Folder Operator ลงมานะคะโยนมาตรงที่ว่างๆนี้ค่ะเราก็จะมาฟังเสียงบิ๊กไบค์ต้นฉบับกันนะคะว่าเป็นยังไงเสียงก็จะประมาณนี้นะคะค่ะอันดับแรกเราก็จะทำเสียงเป็นบิดคันเร่งใช่ไหมคะเราก็ให้มาเลือกที่ Pitch Envelope ค่ะปรับตรงนี้เป็นสัก80นะคะแล้วก็ลองมาฟังเสียงกันว่าเป็นยังไงค่ะตอนนี้เสียงยังไม่ได้เราให้เรามาดูที่กราฟตรงนี้นะคะแล้วก็ปรับกราฟลงมาค่ะปรับลงมาสักประมาณนี้นะคะแล้วก็ลองฟังเสียงดูค่ะสังเกตว่าเสียงจะเริ่มเปลี่ยนนะคะจะเหมือนเป็นเสียงบิดคันเร่งแต่ก็เสียงยังไม่ได้นะคะแล้วก็ปรับตรงนี้แล้วก็ลองเล่นดูนะคะค่ะพอจะได้เสียงแล้วแต่หางเสียงสั้นไปนะคะเราก็ลากหางเสียงออกมาอีกค่ะให้ประมาณนี้นะคะแล้วลองก็เล่นเสียงดูค่ะคราวนี้เราได้เสียงบิดคันเร่งแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ให้เสียงสมจริงมากขึ้นแล้วก็มาตรงนี้ค่ะ Operator ช่อง A นะคะให้เลือกเว็บเป็นซอ3ค่ะแล้วลองเล่นเสียงดูนะคะว่าเป็นยังไงตอนนี้เสียงยังไม่ได้นะคะให้เรามาปรับที่กราฟตรงนี้ค่ะจุดแรกแล้วก็ปรับขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็ลองฟังเสียงดูปรับเสียงดูแล้วก็ฟังเรื่อยๆตอนนี้เสียงเริ่มมาแล้วนะคะแล้วก็ลองปรับหางเสียงดูให้เสียงลากยาวมากขึ้นค่ะเสียงเริ่มได้แล้วนะคะแต่จากเสียงต้นฉบับจะมีเสียงซ่าๆในเสียงรถนะคะประมาณนี้แล้วก็มาใส่น้อยให้เสียงค่ะโดยที่ไปช่อง B นะคะเลือกเว็บให้เป็น noise ค่ะจากนั้นแล้วก็เปิดเสียงตรงนี้นะคะให้เป็นสัก-22ค่ะแล้วลองฟังเสียงดูนะคะตอนนี้เสียงจะคล้ายๆเครื่องตัดหญ้านะคะแล้วก็ลองมาปรับที่กราฟดูค่ะแล้วลองก็เล่นดูนะคะไม่ได้นะคะลองปรับจุดนี้ดูค่ะ
ลองปรับหางเสียงให้ยาวดูนะคะเสียงคือได้แล้วแต่ว่ายังมีเสียงแหลมเกินไปเสียงน้อยเยอะเกินไปนะคะก็มาปรับที่ช่อง A ค่ะตรงคอร์สนี้ให้เป็นสัก3ดูนะคะเสียงก็จะได้ประมาณนี้ค่ะอันนี้เสียงจริงนะคะเราลองมาฟังเสียงของเราดูเหมือนนะคะแต่ก็คล้ายๆเราก็ลองมาทำการอัดเสียงดูนะคะโดยการกดที่วงกลมตรงนี้ค่ะแล้วก็มาฟังเสียงเรานะคะค่ะก็จะได้เสียงรถบิ๊กไบค์ประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็จะมาทำการเซฟเสียงกันค่ะโดยไปที่ไฟล์นะคะแล้วไปที่เซฟค่ะเซฟไลน์เซฟแอดนะคะแก้ไขเสียงได้แล้วก็พิมพ์ชื่อเสียงเราไปนะคะทำการเซฟค่ะพอเซฟเสร็จแล้วเราก็จะมา Export เสียงกันนะคะเป็นไฟล์เสียงแล้วก็ทำการ Export แล้วเราก็กดเซฟค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะขอขอบคุณค่ะ